วัสดีค่ะคลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมาเพ้นท์ S012-D1 ค่ะเป็นแม่พิมพ์ที่มีลวดลายในตัวนะคะเพ้นท์ง่ายเหมือนเดิมเลยหล่อจาก Epoxy Resin สีดำทึบนะคะพอแกะออกมาแล้วนะคะก็จะเพ้นท์ด้วยสีอะคริลิกค่ะลงไปในช่องเลยนะคะบริเวณไหนที่ช่องเล็กนะคะก็ใช้ผู้กันนะเป็นสีลงไปเลยจากนั้นรอแห้งนะคะพอแห้งแล้วนะเราก็จะใช้ผ้านะคะชุบแอลกอฮอล์ค่ะเช็ดบริเวณที่มีสีเลอะเทอะตรงขอบนะคะใส่ของตกแต่งด้านในตามชอบค่ะแล้วก็มาปิดด้วยฝา CSM S012 นะคะใส่ UV เรซินลงไปเกลี่ยให้ทั่วค่ะจากนั้นก็อบ UV นะคะผลงานแห้งเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะแม่ค้าปั้นจากดินโพลิเมอร์เคค่ะก็อบแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอามาเพ้นท์เป็นลวดลายดาบนะคะติดสติกเกอร์ลงไปค่ะใส่ UV เพื่อที่จะติดดาบนะคะอบค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะเคลือบทับก็ได้นะคะหรือลูกค้าท่านไหนไม่ต้องการเคลือบก็นำไปทำพวงกุญแจหรือว่ากลิปต็อกได้เลยค่ะแต่ชิ้นนี้แม่ค้าขอเคลือบด้วย Epoxy Resin นะคะหรือลูกค้าจะเคลือบด้วย UV Resin ก็ได้ค่ะ เกลี่ยให้ทั่
ทั่วจากนั้นก็วางทิ้งไว้รอแห้งนะคะเท่านี้ผลงานเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเซตนี้มีทั้งหมด6แบบนะคะสวยทุกแบบเลยแล้วคลิปหน้านะคะแม่ค้าจะมาทำลายอื่นให้ดูนะ